ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ตอนที่ 425 ท่านปู่ท่านย่าท่านลุงหลิวท่านป้าหลิวกลับบ้านกันก่อนเฉินว่านจินรู้จักเส้นทางเป็นอย่างดีเฟิงชิงปายส่งเสียงผ่านมาทางผ้าม่านหน้ารถม้าบอกสมาชิกตระกูลหลิวที่นั่งอยู่บนรถม้าของเฉินว่านจินก่อนขยับขึ้นรถม้าของตนเองโชคดีครั้งนี้หลิวจือเสียไม่ได้มีจุดจบเหมือนเฟิงโมหานเขาไม่ถูกเฟิงชิงปายโยนไปไว้ในรถม้าอีกคันเขาจะต้องขอบคุณท่านปู่และท่านย่าท่านพ่อและท่านแม่ที่มาปรากฏตัวอยู่ที่นี่อย่างน้อยหลิวจือเสียนั่งอยู่ที่นี่ก็ทำให้เฟิงชิงปายอึดอัดจนกลัวจะเสียของรักหลิวจือเสียออกมานั่งรออยู่บนรถม้าตั้งแต่เช้าเพื่อต้อนรับคนในครอบครัวแต่เขาไม่มีโอกาสทักทายผู้ใหญ่ของบ้านแล้วรถม้าของตำหนักหนาหลิงก็มุ่งหน้ากลับเข้าเมืองหลิวจือเสียเอ็นพิงพนักเขาน่าจะออกมาพร้อมอี้เจิงไม่ต้องทำให้คู่รักสองคนอึดอัดเป่าเป้ยเจ้ามาที่นี่เพื่อส่งข้าเข้าสอบใช่หรือไม่หลิวจือเสียข่มใจเมื่อเห็นเฟิงชิงปายส่งแววตาขุ่นเคืองบุรุษเห็นหลิวจือเสียเป็นก้างขวางคอนั่นเองแต่เมื่อน้องสาวขึ้นมานั่งอยู่บนรถม้าคันเดียวกันนางได้แต่มองหลิวจือเสียส่งสายตาวิบวับพี่ใหญ่ท่านพ่อและท่านแม่มาที่นี่ด้วยเมื่อถึงเวลาทุกคนจะต้องไปส่งท่านที่หน้าห้องสอบให้ท่านนั่งสอบอย่างวางใจหลิวจือเสียนั่งเงียบแต่เขาปิดตาไม่อยากมองให้เสียลูกกระตาเลยเมื่อเห็นพี่ใหญ่ปิดตาสตรีตัวน้อยก็ปิดปากหัวเราะคิกดูสิพี่ใหญ่ของนางโกรธแล้วใบหน้าของเขากลายเป็นสีฟ้าพี่ใหญ่เกิดอะไรขึ้นกับอี้เจิงนางได้รับคัดเลือกไม่มีข่าวจากเมืองหลวงหลี่วี่เชิงจึงไม่รู้ผลการแข่งขันเมื่อพูดถึงฟู่อี้เจิงหลิวจือเสียขยับคิ้วหลงลืมคำสัญญาว่าจะไม่พูดกับเป่าเป้ยตอนอยู่บนรถม้าเขาจะเปิดปากแต่มีอีกคนตอบน้องสาวเสียก่อนข้าจะค่อยๆเล่าให้เจ้าฟังอาเสียอ่านหนังสือจนเหนื่อยแล้วให้เขาพักเถอะตกลงหลิวจือเสียจนคำพูดหลิววี่เชิงไม่อยากเป็นกังวลเรื่องนี้เฟิงชิงไปเองไม่ได้ส่งจดหมายบอกนางตอนนี้พวกเขามาถึงเมืองหลวงแล้วเรื่องราวถูกจัดการเรียบร้อยไม่มีอะไรต้องปิดบังเฟิงชิงปายรวบสตรีตัวน้อยมาไว้ในอ้อมแขนเฟิงชิงปายเขาหลงลืมบุคคลที่3ซึ่งอยู่บนรถม้าด้วยกันฟู่อี้เจิงชนะการคัดเลือกผ้าย้อมตอนนี้ผ้าย้อมในร้านของนางขายดิบขายดีนักมีร้านค้ามากมายสั่งซื้อผ้าย้อมจากนางตระกูลฟู่ล่มสลายเพราะปัญหาผ้าย้อมและวิธีการย้อมพวกเขาถูกขับออกจากเมืองหลวงไปชายแดนก่อนการคัดเลือกมีบางอย่างเกิดขึ้นฟู่อี้จึงตกหลุมพรางจนเกือบถูกล่วงเกินพี่ใหญ่ของเจ้าถือโอกาสปลอบคนและกินคนในคราเดียวหลิวจือเสียจนคำพูดหลิววี่เชิงชะงักคล้ายนางได้ยินคำพูดสองแง่สองง่ามในประโยคสุดท้ายวี่เจิงไม่ได้ถูกล่วงเกินใช่หรือไม่ได้ยินว่าฟู่วี่เจิงเกือบถูกล่วงเกินหลิววี่เชิงก็วิตกไม่มีเพียงหลิวจือเสียเท่านั้นที่รู้ว่านางถูกล่วงเกินหรือไม่เฟิงชิงไปไม่อยากให้เรื่องเลวร้ายเข้าหูสตรีตัวน้อยของเขากลายเป็นหลิวจือเสียนั่งฟังเฟิงชิงไปเล่าเรื่องในวันนั้นตาเปล่งแสงวาบหนึ่งหลิวจือเสียปลดขวดเคลือบสีขาวที่ห้อยคอยื่นให้น้องสาวข้าใช้ยาในขวดหมดแล้วเจ้าเติมให้ข้าไว้รอเจ้ากลับถึงตำหนักเจ้าทำให้อี้เจิงอีกขวดพี่ใหญ่บาดเจ็บหลิววี่เชิงแทบกระโดดจากเก้าอี้แต่นางถูกเฟิงชิงปายรั้งเอาไว้ไม่มีใครบาดเจ็บเพียงแต่สถานการณ์ตอนนั้นจำเป็นต้องใช้หลิววี่เชิงได้ยินนางก็โล่งใจไม่ได้ถามรายละเอียดนางรับขวดเคลือบสีขาวกลับมา
นางซังจีคล้ายขวดเคลือบจิ๋วไว้ให้ทุกคนในครอบครัวพกติดตัวไว้ใช้ในยามคับขันขวดหยกบรรจุน้ำพุหลิงที่ไม่ได้ผสมอะไรเอาไว้มีปริมาณไม่มากทว่าเพียงพอจะรักษาชีวิตตอนอาการสาหัสหรือใกล้ตายทุกคนในครอบครัวรู้อานุภาพของมันดีต่อนางทดลองต่อหน้าทุกคนพวกเขาตื่นตะลึงทานข้าวไม่ลงไป2 วันรู้ว่ายาในขวดเคลือบจิ๋วนี้ยอดเยี่ยมและน่าอัศจรรย์เพียงใดทุกคนในครอบครัวรักษาเอาไว้อย่างดีไม่เคยนำออกมาใช้ง่ายๆพี่ใหญ่ใช้ยาจนหมดนั่นหมายความว่าสถานการณ์ตอนนั้นไม่เบาอย่างที่เฟิงชิงป่ายและพี่ใหญ่บอกวีเจิงคงบาดเจ็บไม่น้อยรถม้าจอดเทียบหน้าประตูตำหนักหนานหลิงไม่นานรถม้าของฉินวันจินก็ตามมาถึงทันทีที่สมาชิกของตระกูลหลิวลงมาจากรถม้าใบหน้าของพวกเขาหมองคล้ำฉินวันจินดีใจเขาจะได้เห็นเฟิงชิงป่ายตกที่นั่งลำบากไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะตอบโต้เขาหรือไม่ทว่าคงไม่เลวร้ายเกินไปส่วนซูชิงเหลียนขี้เกียจเขาไม่สนใจเรื่องเอาชนะค้าคันกันระหว่างเฉียนว่านจินและเฟิงชิงปายยกเว้นเรื่องค้นคว้าปรุงยาไม่ค่อยเห็นเขาจริงจังกับเรื่องอื่นท่านปู่ท่านย่าท่านพ่อท่านแม่พวกเรามาถึงแล้วเข้าไปข้างในกันหลี่วิเชิงยิ้มกว้างแต่หลิวต้าหลินว่าเมื่อครู่ตอนเปลี่ยนรถมาเจ้าไม่รู้หรือว่าท่านปู่และท่านย่าก็ตามมาข้างหลังท่านพ่อหลี่วิเชิงก้าวมาขวางทันทีเขย่ามือของบิดาท่าทางไม่พอใจของบิดาจึงสลายไปเฟิงชิงป่ายเดินไปหาท่านปู่ท่านย่าท่านลุงหลิวท่านป้าหลิวพวกเราเข้าไปข้างในอาหารพร้อมแล้วหลิวต้าหลินเสียงขึ้นจมูกใส่เฟิงชิงป่ายแล้วเดินไปพร้อมบุตรสาวเฉินซิ่วหลานเดินตามสามีเผยยิ้มจนใจท่านปู่ท่านย่าข้าจะช่วยขนสัมภาระให้ท่านเฟิงชิงป่ายเผยยิ้มอ่อนรับห่อผ้ามาจากท่านปู่และท่านย่าหลิวเชื้อเชิญคนเข้าไปในตำหนัก2 ผู้เฒ่าเงยหน้ามองตัวอักษรสีทองตัวใหญ่เหนือประตูและพวกเขาก็ตกตะลึงเทียบกับคนในหมู่บ้านซิ่งฮวาพวกเขา2 สามีภรรยาถือว่าพอมีความรู้พวกเขาเคยไปที่ว่าการมาก่อนเข้าไปในศาลเห็นบ้านเรือนของขุนนางในอำเภอทว่าไม่มีที่ไหนใหญ่โตโอ้อาเหมือนตำหนักหนานหลิงได้มายืนอยู่ที่นี่2 ผู้เฒ่ารู้สึกกดดันเล็กน้อยอาชิวนี่เป็นตำหนักของเจ้าหูหยินผู้เฒ่าหลิวถามลิ้นแข็งแค่ที่อยู่อาศัยข้าชอบบ้านตระกูลหลิวอยู่กับท่านปู่ท่านย่ามากกว่ามือข้างหนึ่งประคองท่านย่าหลิวนำ2 ผู้เฒ่าเข้าไปข้างในเขาคลายความกังวลของ2 ผู้เฒ่าด้วยประโยคเดียวบ้านของพวกเราเล็กนักไม่ค่อยเป็นระเบียบเจ้ามีตำหนักหลังใหญ่อยู่คนเดียวไม่รู้สึกหนาวและโดดเดี่ยวบ้างหรือข้าเหงาคิดถึงพวกท่านทุกวันผู้เฒ่าหลิวและหูหยินผู้เฒ่าได้ยินเฟิงชิงป่ายประจบพวกเขายิ้มหน้าประตูตำหนักนานหลิงพ่อบ้านเข้ามาค้อมเอวต่ำต้อนรับคนของตระกูลหลิวเขาไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมามองจนกระทั่งนานหลิงหวังนำคนเดินผ่านเข้าไปสีหน้าของพ่อบ้านคล้ายตกอยู่ในความฝันคนของตระกูลหลิวมาพักอยู่ในตำหนักพ่อบ้านมองเสื้อผ้าของพวกเขาแล้วคาดเดาว่าตระกูลหลิวมาจากชนบทห่างไกลอย่างไรก็ดีเหล่าองค์ชายหรือขุนนางในราชสำนักจะต้องก้มศีรษะเมื่อได้พบหนาลิงหวังผู้มีอำนาจค้ำฟ้าแต่วันนี้หนาลิงหวังมีท่าทางเอาอกเอาใจตระกูลหลิวยิ่งไปกว่านั้นหนาลิงหวังแสดงออกอย่างนุ่มนวลหน้าขนลุกนี่ไม่ใช่หนาลิงหวังของพวกเขาถ้าพ่อบ้านไม่ได้มาเห็นด้วยตาของตนเองเขาก็ไม่อยากเชื่อว่าหนาลิงหวังก็มีท่าทางเช่นนี้ได้เดินผ่านประตูใหญ่เข้ามาก็พบกับสวนหย่อมด้านหน้าผู้เฒ่าหลิวและฮูหยินผู้เฒ่าหลิวก็ต้องตื่นตาตื่นใจอีกครั้งไม่แพ้หลิวต้าหลินและเฉินซิ่วหลาน
พวกเขาเดินตามสองผู้เฒ่าเข้าไปในสวนหย่อมงดงาม สวนหย่อมด้านหน้ากว้างใหญ่เท่ากับทั้งบ้านของตระกูลหลิว โอ้ทำไมสวนหินถึงสูงใหญ่ขนาดนั้น เหมือนภูเขาจริงๆ มองไม่เห็นห้องโถงข้างใน สวนหย่อมงดงามจะต้องใช้เวลาทั้งวันมานั่งดูแล นั่นกบอยู่ตรงนั้น ไม้หรือหิน อย่าเหยียบบนกระเบื้องนั่น ผู้ใหญ่ทั้ง4 คนส่งเสียงไปตลอดทาง เมื่อพวกเขาเข้ามาในห้องโถงก็เห็นฟู่จึงคอยสั่งสาวใช้ทำความสะอาด ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ตอนที่ 426 ได้ยินเสียงคุ้นเคยฟู่เจิงคิดว่าฝันไป จนกระทั่งนางหันหลังมา ก็ยังรู้สึกว่าภาพตรงหน้าไม่ใช่ความจริง วี่เจิงทำไมเจ้ายังทำงาน วางมือ เวลาเช่นนี้เจ้าจะต้องระวังตนเองให้มาก ถ้าไม่ระวังอาจกระทบกระเทือน หูหยินผู้เฒ่ารีบวิ่งมาแย่งไม้ขนไก่จากมือของฟู่เจิง เจ้าอยากทำอะไรก็บอกย่ามายกแขนก้มๆเงยเจ้าไม่ควรทำเช่นนี้ ท่านย่าหลิว ฟู่เจิงเบิกตากว้างมอง คล้ายนางไม่อยากเชื่อสายตาของตนเอง คนอยู่ห่างไกลหลายพันลี้จู่ๆมาปรากฏตัวในเมืองหลวง ท่านย่าหลิวไม่ได้มาคนเดียว ยังมีผู้ใหญ่ของตระกูลหลิวอีก3 คน ฟู่เจิงหันไปมองหลิวจือเสีย เขาออกไปข้างนอกแต่เช้า น่าจะไปรับคนพร้อมหนานหลิงหวัง เช่นนี้แล้วเขาน่าจะรู้ว่านางตั้งครรภ์ทั้งที่นางยังไม่ได้บอกเขา เขารู้ได้อย่างไร มิเช่นนั้นเขาคงไม่ทำเรื่องน่าเหลือเชื่อ ฟู่เจิงดึงสติกลับมา นางประคองท่านย่าหลิวนั่งลง หันไปทักทายผู้ใหญ่อีก3 คน ท่านปู่ท่านลุงหลิวท่านป้าหลิวข้าไม่รู้ว่าพวกท่านมาถึงวันนี้มิเช่นนั้นข้าคงไปรับพวกท่านด้วยกัน เจ้าจะไปรับพวกเราทำไมมานั่งลงก่อนเฉินซิ่วหลานนั่งดึงฟู่เจิงให้นั่งลงข้างกายนาง แววตาของนางนุ่มนวลรอบมองรูปร่างและใบหน้าของฟู่เจิงอย่างระมัดระวังแล้วพิดมองหน้าท้องท่านย่าหลิวทำไม่ต่างจากเฉินซิ่วหลาน ฟู่เจิงรู้สึกเย็นวาบที่หน้าท้องนางเอา2 มือปิดแล้วนางก็นึกถึงเรื่องหนึ่ง ใบหน้ากลายเป็นสีแดงเวลาเดียวกันหัวใจกระตุกวูบหรือจือเสียบอกเรื่องทุกอย่างให้พวกเขารู้ว่าฟู่เจิงหวาดหวั่นหลิวจือเสียก็เดินเข้ามากระซิบข้าให้ท่านพ่อและท่านแม่มาสู่ขอเจ้าวี่เจิงเจ้าหน้าแดงอย่างนี้เพราะเจ้ารู้ว่าพวกเรามาสู่ขอเจ้าแต่งงานหลิววี่เชิงกระเซ้าเย้าแย่หลิวจือเสียจึงยื่นนิ้วชี้จิ้มศีรษะเล็กข้างหลังเขาเวลานี้ฟู่เจิงใบหน้าเปลี่ยนเป็นแดงก่ำร้อนเผาข้าเดาว่าอายุคันยังไม่มากใช่หรือไม่เฉินว่านจินว่าเขาลูบคางสายตาของเขาตกลงบนหลังมือของฟู่เจิงที่เคลื่อนมาปิดหน้าท้องของตนเองขบคิดจริงจังฟู่เจิงรีบดึงมือกลับมาไว้ข้างหลังนางเริ่มหงุดหงิดนายน้อยเฉียนพูดไร้สาระนั่นสิดูแล้วอาเสียไม่มีความสามารถข้ามียาบำรุงถ้าเจ้าต้องการก็มาเอาจากข้าได้ซูชิงเหลียนบอกในห้องโถงสตรีอายุน้อยและสตรีอายุมากหน้าแดงไปตามๆกันทำไมชิงเหลียนถึงพูดจาตรงไปตรงมาอย่างนี้เมื่อถูกถามถึงความสามารถของบุรุษหลิวจือเสียไม่ได้ขุ่นเคืองเขานั่งลงข้างกายฟู่เจิงข้าแข็งแรงดีเจ้าเก็บสมุนไพรพวกนั้นไว้ใช้เองเถอะอายุก็ไม่น้อยแล้วเจ้าเองก็รู้วิชาแพทย์ท่านหมอเทวดาซูชิงเหลียนหัวใจสลายเขายกหินทุ่มใส่เท้าของตนเองแล้วไม่แปลกใจว่าหลิวจือชิวไม่เคยเถียงชนะพี่ใหญ่ของเขาได้ทุกคนนั่งฟังบุรุษหยอกล้อกันพรอยยิ้มจือเสียเจ้าสนทนากับท่านปู่ท่านย่าก่อนข้าจะช่วยเชิงเอาสัมภาระไปเก็บหลังสมาชิกครอบครัวทักทายกัน
เฟิงชิงไปว่าเขาอาสาไปช่วยหลิววี่เชิงมีเหตุผลหลิววี่เชิงไม่มีเหตุผลที่จะไม่ช่วยเขาหลิวต้าหลินมองตามหลังพวกเขาเดินหายลับออกจากห้องไปเขาตัวสั่นขุ่นเคืองนักท่านพ่อท่านแม่ฮู้หยินเจ้าดูเด็กหน้าเหม็นนั่นใครบ้างไม่เคยเป็นหนุ่มมาก่อนหลิวต้าหลินจะรู้ไม่ทันข้ออ้างของเฟิงชิงไปแต่ท่านพ่อท่านแม่เยินยอเจ้าเด็กนั่นไม่หยุดข้างนอกห้องโถงบริเวณปลอดคนเฟิงชิงปายหมุนตัวกดร่างบางแนบผนังกำแพงทันทีจูมพิษไปทั่วดวงหน้าเล็กทำหลิววิเชิงตั้งตัวไม่ทันตอนเขาเห็นนางยื่นหน้าออกมาจากรถมาเขาก็กดข่มความรู้สึกมาตลอดทางอยากกอดนางไว้ไม่อาจทนรอไหวเฟิงชิงปายกลับเข้าไปในห้องนางแทบสำลักจุมพิษอันดูดดื่มหัวใจแทบกระดอนลำคอตีบตันพวกเขายังอยู่ข้างนอกห้องโถงห่างจากท่านพ่อและท่านแม่เพียงกำแพงกั้นเท่านั้นหากพวกเขาเดินตามออกมาจะต้องเห็นพวกเรากำลังความกังวลที่กลัวว่าสมาชิกในครอบครัวจะมาเห็นทำหลิววิเชิงแข้งขาอ่อนแรงรอไม่ไหวเฟิงชิงปายพึมพำเสียงแหบจุมพิษปิดปากนางจนนางไม่อาจโต้แย้ง4 เดือนเต็มเขายุ่งอยู่กับราชกิจตกกลางคืนก็คิดถึงเชิงแทบคลั่งไม่ง่ายที่คนจะมาปรากฏอยู่ตรงหน้าเฟิงชิงป่ายยังต้องคอยหลบเลี่ยงไม่ให้ผู้ใหญ่พบเห็นอดทนหรือทำไม่ได้เขาไม่อาจควบคุมตนเองเมื่อมาอยู่ต่อหน้าหลิววี่เชิงต่อให้เขากอดนางไว้ลิ้มรสความหอมหวานก็ยังรู้สึกว่าไม่พอเขาจะต้องฉกฉวยมาเติมเต็มความกระหายได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบาเฟิงชิงปายหยุดเขาหอบหายใจพิษดวงหน้างดงามที่เปลี่ยนเป็นสีแดงหลี่วิเชิงมึนงงในตาแวววับมองตอบบุรุษดูเย้ายวนจนเขาไม่อาจคลาดสายตาแววตาดำคลับสบตาเท่านั้นร่างบางก็ถูกรวบเอาไว้ในอ้อมแขนเฟิงชิงปายอุ้มหลี่วิเชิงเหินร่างกลับไปที่เรือนเชิงเซียวหยวนเรือนเชิงซิวหยวนถูกปล่อยให้ว่างมานานภายในห้องเย็นเยียบแต่เมื่อพวกเขาเข้ามาในห้องความเย็นค่อยๆละลายเปลี่ยนเป็นความร้อนร่างบางถูกกดลงบนเตียงม่านถูกปลดลงมีเพียงพวกเขา2 คนเท่านั้นเฟิงชิงปายหลงลืมจารีตประเพณีไปจนสิ้นเขาขบกัดและจุมพิษสตรีตัวน้อยฝ่ามือใหญ่อุ่นร้อนซุกเข้าไปใต้เสื้อรูปไล้นวดคลึงหลี่วิเชิงปล่อยบุรุษทำตามอำเภอใจริมฝีปากหิวกระหายคนในห้องโถงไม่นานก็ถูกหลงลืมไปชั่วขณะฉินว่านจินมองไปยังประตูห้องโถงเขาถอนหายใจถึงเขาบังเอิญผ่านมาพบแต่ก็ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้แต่สิ่งที่เขาเห็นเมื่อครู่แววตาของเฟิงชิงปายที่มองเป่าเป้ยนั้นทั้งกระหายและรุ่มร้อนไม่ต่างจากหมาป่าตัวหนึ่งเป่าเป้ยจะต่อต้านได้อย่างไรแล้วใบหน้าหนึ่งก็ลอยมาอยู่ในห้วงคำหนึ่งฉินว่านจินไม่อาจนิ่งเฉยแล้วเขานั่งทำอะไรที่นี่เขากลับมาถึงเมืองหลวงที่นี่คือเมืองหลวงเสียนโรยังไม่รู้ว่าเขากลับมาเขาจะต้องไปให้นางเห็นหน้าให้นางรู้ว่าเท่าแก่น้อยกลับมาแล้วท่านปู่ท่านย่าท่านลุงหลิวท่านป้าหลิวข้าขอตัวกลับบ้านก่อนข้าจะไปส่งจือเสียเข้าห้องสอบพรุ่งนี้แล้วข้าจะพาท่านไปเยี่ยมบ้านของข้าตกลงเจ้ากลับไปก่อนเจ้าจากเมืองหลวงไปหลายเดือนอย่างแรกต้องกลับบ้านแล้วค่อยคิดเรื่องพรุ่งนี้ผู้เฒ่าหลิวบอกเฉินว่านจินก็รีบจากไปหูหยินผู้เฒ่าหลิวและเฉินซิ่วหลานกำลังดูแลฟู่ยี่เจิงพวกนางไม่สนใจเรื่องอื่นอีกทันทีที่เฉินว่านจินจากไปซูชิงเหลียนกลับไปห้องนอนของเขาในเรือนหลิวยุ่นเก๋อล้มตัวลงนอนทันทีเดินทางรอนแรมอยู่ในรถม้า1 เดือนกว่ามีผู้ใหญ่ของตระกูลหลิวนั่งอยู่ในรถม้าคันเดียวกันเขาอยากนอนก็ไม่อาจล้มตัวลงนอนนั่งขดหลังแข็งถ้าเป่าเป้ยอยากเที่ยวไปเที่ยวมาอย่างนี้เขาจะต้องสร้างรถม้าให้ใหญ่กว่านี้จ
จะได้ล้มตัวลงนอนระหว่างทางเขาแก่เกินกว่าจะรับไหวถ้าเขายังเรียนรู้วิชาแพทย์จากเป่าเป้ยไม่หมดเขาจะไม่ยอมจากไปชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเองตอนที่427ไม่นานในห้องโถงก็เหลือเพียงผู้ใหญ่จากตระกูลหลิวจือเสียและฟู่วี่เจิงดวงหน้างดงามตอนนี้แดงก่ำนางอับอายเกินกว่าจะเงยหน้ามองพวกเขาตัวสั่นเทานางไม่คิดว่าหลิวจือเสียจะให้ผู้ใหญ่ตระกูลหลิวเดินทางมาเมืองหลวงเพื่อสู่ขอนางแต่งงานหมู่บ้านซิ่งฮัวอยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงนางเคยไปพักที่บ้านตระกูลหลิวแล้วรู้ว่าเดินทางด้วยรถม้ามาตลอดทางเหน็ดเหนื่อยเพียงไรนั่นแสดงให้เห็นว่าพวกเขาลงแรงเดินทางมาไกลถึงเพียงนี้เพราะเห็นแก่นางและเป็นห่วงนางฟูวี่จึงดีใจและซาบซึ้งใจทั้งยังละอายใจพวกเขาไม่รู้ว่านางไม่ได้บริสุทธิ์ผุดผ่องและเหมาะสมอย่างที่พวกเขาคิดฮูหยินผู้เฒ่ารวบมือฟู่วี่เจิงไว้ยิ้มแย้มไม่ได้หุบเจ้าและจือเสียอยู่กับพวกเราที่หมู่บ้านซิ่งฮัวในช่วงปีใหม่ข้าเห็นว่าพวกเจ้าสองคนมีใจให้กันแต่กลัวว่าเจ้าจะกังวลเลยไม่กล้าเร่งเร้าถ้าเกิดเจ้าหน้าบางกลัวว่าพูดไปแล้วเจ้าจะรู้สึกอับอายแต่ข้าไม่คิดว่าเรื่องระหว่างพวกเจ้าจะสำเร็จรวดเร็วคนแก่อย่างข้าดีใจมากจริงๆเฉินซิ่วหลานว่าเด็กที่บ้าน2 คนจือเสียและจือชิวอายุไม่น้อยพวกเราเป็นห่วงพวกเขามาหลายปีตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วจือเสียกับเจ้าตกลงปลงใจกันได้ข้าก็วางใจแต่ก่อนข้าไม่ใส่ใจเพราะเห็นว่าเขาไม่เคยสนใจสตรีคนใดมาก่อนแต่เด็กคนนี้มีความคิดใหญ่วี่เจิงเมื่อเจ้าแต่งเข้ามาในตระกูลหลิวเจ้าวางใจจือเสียจะไม่รังแกเจ้าบุรุษในตระกูลหลิวทุกคนล้วนรักและถนอมฮูหยินและสะใภ้หลิวตาหลินไม่ได้นิ่งเฉยก็พูดถึงบุตรชายของตนเองในแง่ดีจะแต่งสตรีเข้ามาเป็นสะใภ้ไม่ได้เรียบง่ายเพียงให้นางพยักหน้าเท่านั้นแต่เขาต้องทำให้นางวางใจใช่ผู้เฒ่าหลิวเสียงดังหลังเจ้าแต่งเข้ามาเจ้าจะกลายเป็นสมาชิกของครอบครัวถ้าจือเสียกล้ารังแกเจ้าข้าจะจัดการเขาแทนเจ้าเองไม่นานหลิวจือเสียที่นั่งอยู่ข้างกายเขาไม่ได้เปิดปากโต้แย้งหรือแสดงสีหน้าไม่พอใจเขาได้แต่ยอมรับคำของผู้ใหญ่แล้วฟู่วี่เจิงจะไม่เข้าใจได้อย่างไรตระกูลหลิวอบอุ่นและเรียบง่ายพวกเขาใจกว้างเข้าใจคนและรู้จักจัดการเรื่องราวต่างๆจิตใจดีและไม่ซับซ้อนถ้าพวกเขาพูดเช่นนี้จะต้องทำตามที่พูดไว้พวกเขาไม่ใช่คนที่พูดอีกอย่างและทำอีกอย่างความรู้สึกอับอายถูกคำพูดเหล่านั้นลบล้างและความอบอุ่นเข้ามาเติมเต็มหัวใจของฟู่ยี่เจิงถ้านางโชคดีพอได้กลายเป็นสะใภ้และหลานสะใภ้ของตระกูลหลิวก็ถือว่านางทำบุญมาตั้งแต่ชาติที่แล้ววี่เจิงเจ้ารู้ว่าพวกเรามาที่นี่เพื่อสู่ขอเจ้าพวกเราตอนนี้ไม่อาจเร่งรัดขอเพียงเจ้าพยักหน้าเจ้าต้องการอะไรย่อมได้ทั้งนั้นพวกเราจะหามาให้จะไม่ทำให้เจ้าน้อยหน้าฟู่วี่เจิงแสบจมูกบอกยิ้มท่านปู่หลิวท่านย่าหลิวท่านลุงหลิวท่านป้าหลิวข้าเข้าใจว่าพวกท่านมาที่นี่เพื่ออะไรข้าไม่รู้ว่าจือเสียจะตามพวกท่านมาข้าไม่ได้เตรียมใจมาก่อนแต่ข้าดีใจที่พวกท่านให้ความสำคัญกับข้าความจริงข้ารับปากจือเสียแล้วจริงหรือพวกเจ้าตกลงกันเรียบร้อยแล้วหูหยินผู้เฒ่าหลิวและเฉินซิ่วหลานดีใจเบิกตากว้างเช่นนั้นพวกเราก็เตรียมสินสอดเจ้าสาวและวันเดือนปีเกิดตกลงกันเรียบร้อยแล้วทำไมอาเสียไม่บอกพวกเราแต่แรกโชคดีพวกเราเตรียมการมาตอนพวกเขาเก็บสัมภาระก็ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆพวกเขารู้ว่าอาเสียจะต้องนำสะใภ้คนนี้เข้าบ้านสินสอดเจ้าสาวและเทียบวันเดือนปีเกิดจึงถูกเตรียมมาล่วงหน้า
สองหนุ่มสาวรักใคร่กันดีทุกอย่างกลายเป็นความจริงไม่ว่าวี่เจิงต้องการอะไรพวกเขาล้วนเห็นด้วยวี่เจิงในเมื่อเจ้าเห็นด้วยกับการแต่งงานเจ้าอยากได้อะไรได้โปรดบอกพวกเราใบหน้าของเฉินซิ่วหลานสว่างไสวสายตาตกลงบนหน้าท้องของฟู่วี่เจิงนางจะได้เป็นยายเร็วๆนี้เมื่อขบคิดฟู่วี่เจิงหันมาหาหลิวจือเสียบุรุษผู้นี้มองนางนิ่งเขายิ้มที่มุมปากรอยยิ้มลามไปถึงดวงตาของเขาแล้วเขามีความสุขนั่นเองเพียงแค่นี้นางก็พอใจท่านป้าหลิวข้าไม่ต้องการอะไรขอให้ทุกอย่างเรียบง่ายข้าเองก็ไม่ค่อยรู้พิธีการไม่มีทั้งพ่อและแม่ไม่มีญาติพี่น้องไม่มีบ้านข้าสามารถตอบเองได้ถ้าพวกท่านยอมรับข้าก็ถือเป็นบุญของข้าแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ฟู่วี่เจิงพูดถึงครอบครัวของนางต่อหน้าคนของตระกูลหลิวนางกลัวว่าสมาชิกตระกูลหลิวจะเปลี่ยนใจแต่นางเห็นหูหยินผู้เฒ่าหลิวโบกมืออย่างไม่ใส่ใจนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ตอนเจ้าบอกว่าเจ้าเป็นสาวใช้อยู่ในตำหนักหนาหลิงข้าก็เดาว่าครอบครัวของเจ้ายากจนแต่หลังเจ้าแต่งเข้ามาในตระกูลหลิวตระกูลหลิวก็คือบ้านของเจ้าไม่ใช่คนอื่นหูหยินผู้เฒ่าบอกต่อว่าในเมื่อเจ้าทำงานอยู่ที่นี่อาชิวมีสัญญาของเจ้าหรือไม่ต้องกังวลให้ข้าพบเขาแล้วข้าจะบอกเขาหลิวจือเสียถอนหายใจท่านปู่ท่านย่าท่านพ่อท่านแม่วี่เจิงทำงานอยู่ในตำหนักนานหลิงพวกเขาไม่ได้มีสัญญาผูกมัดนางมีอิสระถ้าว่ามีเหตุผลบางอย่างต้องเข้ามาอยู่ในตำหนักไว้ข้าค่อยเล่าให้พวกท่านฟังเรื่องนี้ต้องใช้เวลาเล่าเวลาสั้นๆไม่อาจเข้าใจยังมีเหตุผลอีกมากข้าจะค่อยๆเล่าให้พวกท่านฟังพวกท่านเดินทางมาไกลวันนี้ข้าจะบอกให้ห้องครัวนำอาหารมาตั้งโต๊ะหลังพวกท่านทานข้าวและพักผ่อนพรุ่งนี้จือเสียจะต้องเข้าสอบการมั่นหมายค่อยจัดการหลังจากนั้นได้ยินเช่นนี้หูหยินผู้เฒ่าหลิวและคนอื่นๆพยักหน้าเห็นด้วยถึงเป่าเป้ยและเสี่ยวจินดูแลพวกเขามาตลอดทางทว่าพวกเขาแก่แล้วต่อให้รู้สึกกระตือรือร้นแค่ไหนก็ต้องรู้สึกเหนื่อยพวกเขาอยากนอนหลับพักผ่อนให้เต็มตาหลังจากนั้นพวกเขาจะมีแรงลุกขึ้นมาเตรียมเรื่องมั่นหมายอาหารถูกนำมาขึ้นโต๊ะแล้วแต่เฟิ่งชิงไปออกมาสายเขาเดินเข้ามาพร้อมหลิววี่เชิงที่ถูกลักพาตัวไปก่อนหน้าส่วนซูชิงเหลียนหลับสนิทไม่มีใครกล้าปลุกเขาเมื่อเขาลุกขึ้นมาจะหาของกินเองทางด้านหนึ่งฉินว่านจินไม่ได้ตรงกลับคฤหาสน์ตระกูลเฉียนทันทีเขาตรงไปที่คฤหาสน์ท่านแม่ทัพเขาจากเมืองหลวงไปนานกว่า3 เดือนทิ้งข้อความไว้ให้ฉือเสียนโร่หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ส่งข้อความมาหานางอีกทำให้เขาคิดถึงนางมากเมื่อเขาได้พบนางเขาจะก่นด่านางแล้วให้นางซื้อปอเปี๊ยะเลี้ยงเขาสักหลายชิ้นรถม้าตกแต่งอย่างหรูหราขับผ่านถนนจิงเฉิงเหลือไปเห็นในแวบแรกคนทั่วทั้งเมืองก็รู้ว่าเป็นรถม้าของตระกูลเฉียนร้านอาหารของตระกูลเฉียนตั้งอยู่บนถนนที่คึกคักที่สุดของเมืองหลวงหน้าต่างบนชั้น3ห้องรับรองส่วนตัวเฉียนไปห้าวเหลือบมองลงมาจอกเหล้าในมือกระแทกลงบนโต๊ะเสียงดังเด็กสารเลวกลับมาแล้วชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเองตอนที่428ตรงข้ามเฉียนไปห้าวสตรีสายตาแหลมคมเหลือบมองลงไปข้างล่างถนนจิงเฉิงท่านลุงเฉียนไว้ข้าค่อยมานั่งดื่มน้ำชากับท่านข้าต้องเสียมารยาทต่อหน้าท่านลุงเฉียนแล้วขอตัวก่อนสตรีกระโดดพลุงลงไปทางหน้าต่างแตะปลายเท้าบนผ้าไหมป้ายหน้าร้านนางวิ่งไล่ตามรถม้าหรูหราคันนั้นไปในห้องส่วนตัวเฉียนป่ายห้าวรินเหล้าให้ตนเองค่อยๆละเลียดเรียวคิ้วและแววตาผ่อนคลายนักตอนเด็กสันละเลวกลับมาถึงเมืองหลวงเขาไม่ได้ตรงกลับบ้านทันทีแต่มุ่งหน้าไปคฤหาสน์ท่านแม่ทัพ
สุดท้ายเขาก็สนใจบุตรสาวของท่านแม่ทัพฉินวันจินลูบคางของตนเองพลางคิดว่าเขาจะวางท่าโกรธอย่างไรเมื่อพบฉือเสียนโร่เขาจะให้นางง้องอนเขานานแค่ไหนแต่แล้วผ้าม่านหน้ารถม้าถูกมือจากข้างนอกปัดขึ้นลมเย็นพัดเข้ามาในรถม้าได้สติกลับมาลำคอเปลี่ยนเป็นแข็งทื่อฉินวันจินเผชิญหน้ากับเรียวคิ้วของสตรีในชุดสีแดงฉือเสียนโร่รถม้าของข้ากำลังวิ่งอยู่วรยุทธ์ของเจ้าช่างล้ำเลิศถ้ารถม้าของเขาวิ่งเร็วกว่าคงชนนางแล้วเห็นนางเหินร่างเข้ามาพบเขาเช่นนี้หัวใจแทบกระดอนออกมาฉือเสียนโร่จ้องมองบุรุษตรงหน้าเผยยิ้มนางเลิกคิ้วเจ้ากำลังจะไปที่ไหนคฤหาสน์ตระกูลเฉียนไม่ได้ไปทางนี้เฉียนวันจินหูสองข้างย้อมสีแดงลำคอตีบตันขึ้นมาเจ้าอยากให้ข้าไปไหนเมืองหลวงกว้างใหญ่ข้ายังไปที่ไหนได้อีกไปบ้านของข้าใครบอกว่าข้าจะไปบ้านของเจ้าเฉียนวันจินกระโดดโยงแต่เพดานในรถม้าเตี้ยทันทีที่เขายืนหน้าผากกระแทกกับเพดานแต่ฉือเสียนโร่ยื่นมือมากันเอาไว้มือของนางข้างนั้นถูกศีรษะของเฉียนวันจินกระแทกถูกเพดานจนเกิดเสียงเผยให้เห็นความแตกต่างเจ้าสงบสติก่อนได้หรือไม่ฉือเสียนโร่จนใจประคองเฉียนวันจินนั่งลงเฉียนวันจินเหลือบมองหลังมือขาวนวลของฉือเสียนโร่เห็นเนื้อนวลกลายเป็นสีแดงสีหน้าเปลี่ยนเป็นมึนงงตาลายเจ้าคิดจะทำอะไรศีรษะของข้าแข็งโดนกระแทกแค่นี้ข้าไม่ตายง่ายๆหรอกเจ้าไม่ตายแต่ข้าปวดใจน้ำเสียงกึ่งหยอกล้อกึ่งจริงจังมุมปากยกยิ้มโดยไม่รู้ตัวใครอยากให้เจ้าปวดใจกันฉินวันจินปากหนักแต่เสียนโร่ยั่วยวนเขานางพิษมองบุรุษคิดว่าเขาจากไปนานถึง3 เดือนกับอีก9 วันนางคิดถึงเขามากแล้วจะให้ข้าทำอย่างไรฉือเสียนโร่ถามแต่ทำให้ใบหน้าของฉินว่านจินเปลี่ยนเป็นร้อนเผาสตรีตรงหน้าจ้องมองเขาไม่วางตานางไม่อายบ้างหรือถึงเขาจะหน้าตาดีก็ตามทำไมเจ้าไม่ส่งจดหมายมาก่อนข้าจะได้ไปรอรับเจ้านางถามเขาเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เขาก็เปลี่ยนเป็นหงุดหงิดเจ้าบอกข้าเองว่าข้าจากเมืองหลวงไป3 เดือนและอีก9 วันอย่างน้อยข้าทิ้งข้อความไว้ให้เจ้าก่อนข้าจากไปแต่เจ้าไม่เขียนจดหมายถึงข้าทุก3-5 วันเฟิ่งชิงป๋ายจะส่งจดหมายถึงเป่าเป้ยไม่มีใครสนใจว่าเขาจากเมืองหลวงไปทำอะไรอิจฉาเขาเริ่มเปรียบนางกับเฟิ่งชิงป๋ายไม่พอใจใครอิจฉาแค่พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างบุรุษและสตรีข้าทิ้งข้อความให้เจ้าก็ควรเขียนตอบข้าบ้างข้าทำผิดต่อไปข้าจะปรับปรุงข้าเพิ่งกลับมาถึงเมืองหลวงยังไม่ได้กินอะไรข้าหิวไปกินปอเปี๊ยะเฉินว่านจินได้ยินเขาไม่สบอารมณ์ปอเปี๊ยะเป็นของทานเล่นแล้วรถม้าก็หมุนหัวฉือเสียนโร่มาพบเขาบนรถม้าแล้วเขาไม่ต้องเดินทางไปถึงคฤหาสน์ท่านแม่ทัพเมื่อเข้ามาในร้านอาหารก็ตรงไปที่ห้องรับรองส่วนตัวชั้น3นั่งลงแล้วเฉินว่านจินก็สั่งอาหารหลงจู้เดินเข้ามารับรายการอาหารด้วยตนเองระหว่างนั้นเขาเหลือบมองฉือเสียนโร่เขายืนอยู่หน้าร้านก่อนหน้าเห็นแม่นางฉืออยู่กับนายท่านเฉียนบนชั้น3แต่เขาไม่เห็นนางเดินผ่านลงมาชั้นล่างแล้วนางออกไปทางไหนเจ้ามองอะไรไม่เคยเห็นคนหรือเฉินว่านจินขมวดคิ้วตั้งแต่พวกเขาเข้ามานั่งหลงจู้มองฉือเสียนโร่ตลอดเวลาหลงจู้ผู้นั้นหลุบตาลงไม่กล้ามองอีกหัวใจของเขากระตุกวูบหนึ่งหรือนายน้อยเฉียนเข้าใจว่าเขามีความคิดกับแม่นางฉือช่างน่าสงสารหลงจู้อายุมากขนาดนี้ไม่ได้รับความเป็นธรรมสีหน้าของนายน้อยเฉียนไม่ได้เล็ดรอดจากสายตาของฉือเสียนโร่มุมปากของนางกดลึกขึ้น
สุดท้ายก็เอามือข้างหนึ่งเท้าคางตั้งใจมองเขาฉินว่านจินสั่งอาหารแต่ก่อนหลงจู้จากไปเขากำชับว่าหลงจู้ไม่ต้องนำอาหารมาด้วยตนเองให้เสี่ยวยกมาก็พอแล้วฉินว่านจินก็หันมามองฉือเสียนโร่เจ้ามองอะไรไม่เคยเห็นบุรุษหน้าตาหล่อเหลาอย่างข้าข้างนอกบ้างหรือเคยเห็นฉินว่านจินไม่สบอารมณ์ใบหน้าเปลี่ยนเป็นหมองคล้ำฉือเสียนโร่หมายความว่าอะไรนางไม่ได้ส่งจดหมายหาเขาแต่นางมีเวลาชื่นชมบุรุษหน้าตางดงามข้างนอกทำไมจะเป็นไปไม่ได้ฉือเสียนโร่เคยเป็นทหารอยู่ในกองทัพนางต้องเคยเห็นบุรุษมานับไม่ถ้วนแต่บุรุษหน้าตางดงามผิวขาวนวลเนียนนุ่มนางย่อมไม่เคยเห็นตอนนี้เขากลับมาแล้วนางได้เห็นบุรุษหน้าตาดีอย่างเขาแล้วนางจะสนใจบุรุษอื่นอีกเสียนโร่ในสายตาของข้าเจ้าเป็นบุรุษหล่อเหลาที่สุดไม่มีใครเทียบเจ้าได้ฟิวเฉียนว่านจินเย็นลงทันทีฉือเสียนโร่ชอบทีเล่นทีจริงและไม่อยากบีบบังคับเฉียนว่านจินมิเช่นนั้นเขาอาจหวาดกลัวนางและจะโกรธนางข้าติดตามท่านลุงเฉียนจัดการไร่ชาที่นอกเมืองข้าช่วยงานเขามาสักพักแล้วจึงไม่ได้ไปที่คฤหาสน์หนานหลิงดังนั้นทางเดียวที่จะส่งข่าวไปที่ตระกูลหลิวคือผ่านทางเฟิ่งชิงป๋ายนางอธิบายว่าทำไมนางไม่ได้เขียนจดหมายหาเขาความรู้สึกขุ่นเคืองในตอนแรกจางหายไปเขาพึมพำเจ้ายุ่งอยู่หรือตำหนักหนาหลิงอยู่ไม่ไกลใช่อยู่ไม่ไกลแต่ข้าไม่มีเวลาเฟิ่งชิงป๋ายไม่ได้อยู่ในตำหนักถ้ามีครั้งต่อไปข้าจะต้องไปพบเฟิ่งชิงป๋ายและพยายามส่งจดหมายถึงเจ้าให้ได้ฉินว่านจินได้ยินเข้าหน้าแดงเล็กน้อยกระแอมไอแก้โขยเขินคิดว่าเขาเรียกร้องมากเกินไปหรือไม่แค่ส่งข้อความถึงเขาจะต้องให้ฉือเสียนโร่ตากหน้าไปพบเฟิ่งชิงป๋ายให้ได้ถึงนางมีวรยุทธ์สูงทว่านางไม่อาจรับมือกับเฟิ่งชิงป๋ายลืมมันเสียเถอะเขาใจกว้างคราวนี้เขาให้อภัยนางข้ามอบไร่ชาให้ท่านพ่อดูแลก่อนจากไปเขาไม่อาจจัดการด้วยตนเองจึงต้องขอร้องให้เจ้าช่วยเป็นไปไม่ได้ถึงบิดาของเขาอายุมากทว่าสมองของเขายังดีอยู่ดูแลไร่ชาเล็กๆยังต้องให้นางช่วยอีกตระกูลหลิวในเมืองหลวงส่งคนมาลอบทำลายไร่ชาพวกเราต้อนพวกเขาจนมุมพวกเขาจะต้องสู้ไม่ถอยพวกเขาไม่อาจเอาชนะทางการค้ากับเจ้าแล้วก็คิดแผนขัดขวางการค้าของเจ้าแทนทำลายไร่ชาฉือเสียนโร่เล่าให้เฉียนว่านจินฟังไม่นานหลังเฉียนว่านจินเดินทางออกจากเมืองหลวงเฉียนป่ายห้าวก็เข้ามาดูแลไร่ชาแทนบีบให้ตระกูลหลิวในเมืองหลวงต้องถอยร่นทีละก้าวด้วยวิธีแข็งกร้าวเฉียนป่ายห้าวไม่ใจอ่อนไม่ได้เห็นแก่สนมหลิวที่อยู่เบื้องหลังตระกูลหลิวในเมืองหลวงสักนิดชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเองตอนที่429การค้าของตระกูลหลิวในเมืองหลวงเสียหายหนักพวกเขาจึงหันมาลงมือกับไร่ชาของตระกูลเฉียนส่งคนไปเปิดผ้าคลุมต้นชาแล้วตัดต้นชาทิ้งต้นชาเสียหายและถูกทำลายเท่ากับพวกเขาละลายเงิน100,000 เหรียญผู้เฒ่าเฉียนหน้าหมองคล้ำอยู่หลายวันเมื่อฉือเสียนโร่ได้ยินข่าวนางก็มาพบท่านลุงเฉียนที่คฤหาสน์ตระกูลเฉียนยื่นมือมาช่วยพวกเขาสะสางปัญหาตอนนั้นฉินว่านจินไม่อยู่นางจะต้องดูแลครอบครัวของเขาสะสางปัญหาแทนเขาในสายตาของฉือเสียนโร่ฉินว่านจินกลายเป็นบุรุษของนางแล้วสิ่งที่เป็นของเขาจะไม่ยอมให้ใครรังแกหรือทำลายแล้วจัดการพวกเขาได้หรือไม่เจ้าแก้ปัญหาอย่างไรอาหารถูกนำขึ้นโต๊ะฉินว่านจินสนใจเรื่องเล่าของนางมากฉือเสียนโร่ขยับตะเกียบคีบอาหารมาตรงหน้านางเปิดปากทหารบางคนที่ข้ารู้จักพวกเขารู้วิธีดูแลต้นชาถึงต้นชาโดนลมหนาวจนแข็งและแห้งทว่าไม่ได้กระทบถึงราก
เลือกหากิ่งชาที่ยังพอใช้ได้ มาต่อกิ่งที่ถูกตัดไป ต้นชาเหล่านั้นจะเจริญงอกงามอีกครั้งหลังเข้าฤดูใบไม้ผลิต้นชาพวกนั้นยังมีชีวิตอยู่ หลังฤดูใบไม้ผลิตอนนี้เข้าเดือน4แล้วฉือเซียนโร่ยิ้มทานก่อนให้อิ่มท้อง แล้วข้าจะพาเจ้าไปดู นี่เป็นเรื่องของศีลธรรมฉินวันจินเคี้ยวพลางอาหารอร่อยกว่าแต่ก่อน ตั้งแต่ได้พบฉือเซียนโร่ฉินวันจินก็หลงลืมความตั้งใจที่จะกลด่านางข้าบอกเจ้าครั้งนี้ท่านปู่หลิวท่านย่าหลิวท่านลุงหลิวและท่านป้าหลิวก็เดินทางมาจัดการเรื่องงานแต่งของจือเสียเรื่องของพวกเขาตกลงปลงใจกันได้แล้วเจ้าเด็กนั่นลงมือเร็วนักพวกเขารู้จักกันนานเท่าไหร่ครึ่งปีเท่านั้นส่วนเขาและฉือเซียนโร่รู้จักกันในเวลาไล่เลี่ยกันเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ฉินว่านจินก็เปลี่ยนเป็นตื่นเต้นตอนข้าได้รับจดหมายของจือเสียที่บ้านตระกูลหลิวข้าคิดว่าเขาและฟู่วี่เจิงมีปัญหาเมื่อครู่นี้ข้าไปเยี่ยมฟู่วี่เจิงนางเอามือป้องท้องของตนเองข้าแน่ใจว่าเข้าใจไม่ผิดฟังจากความหมายของจือเสียพวกเขาน่าจะแต่งหลังฤดูใบไม้ผลินี้ฉือเซียนโร่ยิ้มแล้วพวกเราล่ะอุ๊บ นางยื่นมือมาตบหลังเข้าเบาๆน่าตกใจมากหรือไม่พวกเรามั่นหมายกันแล้วฉินว่านจินหน้าแดงหูแดงตอนนี้เรื่องงานแต่งตกลงกันเรียบร้อยเหลือแต่เข้าพิธีไม่ใช่หรือฉือเซียนโร่พูดหน้าตาเฉยแต่ฉินว่านจินร้อนจนควันขึ้นให้ตายสิไม่มีใครไล่ตามฉือเซียนโร่ได้ทันนางเป็นบุรุษหรือเขาเป็นบุรุษนางทำทุกอย่างที่บุรุษสมควรทำแล้วเขายังมีประโยชน์อะไรอยู่กับฉือเซียนโร่ไม่ว่าครั้งไหนก็ทำลายความเป็นบุรุษของเขาความร่ำรวยของเขาเท่านั้นจะต้านทานนางได้หลังอาหารเที่ยงหลี่วิเชิงพาสมาชิกตระกูลหลิวไปพักผ่อนถึงนางใช้น้ำผู้หลิงบำรุงร่างกายพวกเขามาตลอดทางทว่าพวกเขายังต้องพักผ่อนเฟิงชิงป่ายเดินไปส่งพวกเขาด้วยตนเองที่เรือนถัดจากหลิวยุ่นเก๋อผู้ใหญ่จะได้ดูแลหลิวจือเสียใกล้ชิดเขาจะต้องเข้าสอบพรุ่งนี้ส่วนว่าที่สะใภ้ตระกูลหลิวก็อยู่ในเรือนเดียวกันฟูวี่เจิงจะดูแลพวกเขาอีกแรงหูหยินผู้เฒ่าหลิวและเฉินซิ่วหลานพอใจกับการจัดการของเฟิงชิงป่ายแต่หลิวต้าหลินอยากประท้วงทว่าพวกเขาทั้ง3 คนห้ามเขาเอาไว้หลิวจือเสียและฟู่วี่เจิงปล่อยให้ผู้ใหญ่พักผ่อนส่วนเขาวิ่งกลับมาบนทางเดินหินสีฟ้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูเรือนหลิวยุ่นเก๋อหลิวจือเสียปลดจี้น้ำเต้าของตนเองนำมาคล้องคอของนางเห็นจี้แล้วฟู่วี่เจิงก็รีบปฏิเสธจือเสียข้ารู้ว่าของสิ่งนี้มีค่าต่อท่านมากจี้ขวดกระเบื้องเคลือบนี้ไม่ได้มีราคาค่างวดนักทว่าสิ่งที่อยู่ข้างในจะทำให้คนมากมายตกตะลึงนางเคยเห็นเขาใช้เพียงครั้งเดียวร่องรอยฟกช้ำบนร่างกายของนางหายวับไปต่อให้เป็นหัวหน้าหมอหลวงในวังก็ไม่เคยเห็นสิ่งนี้แต่หลิวจือเสียกลับนำมาใช้รักษานางแสดงให้นางเห็นฤทธิ์ของมันเท่ากับว่าเขาเชื่อใจนางมากแค่นี้ฟู่ยี่เจิงก็พอใจมากแล้วนางไม่ใช่คนโลภของมีค่าเช่นนี้นางอยากให้หลิวจือเสียเก็บเอาไว้หลิวจือเสียกุมมือของนางที่โบกไปมาจี้นี้สมาชิกของตระกูลหลิวทุกคนมีไว้คนละอันตอนนี้เจ้าเป็นคนของตระกูลหลิวของข้าได้ยินเช่นนี้ฟู่วี่เจิงหยุดดิ้นปลายนิ้วสัมผัสจี้เบาๆของข้างในมีค่ามากเหลือเกินของสิ่งนั้นไม่มีค่าแต่เจ้าของมันต่างหากที่มีค่าจือเสียในตาของนางสันดาริกอยากพูดแต่เขาจุมพิษปิดปากนางเสียก่อนต่อให้ของเหล่านั้นมีค่าแค่ไหนแต่เจ้ามีค่าสำหรับข้าจำไว้ร่างบางมึนงงจนนางกลับมานั่งอยู่ข้างหน้าต่างในเรือนของตนเองไม่ทันปรับอารมณ์สมองยังขาวโพลนนางมีค่ามากกว่าของมีค่าเหล่านั้น
เวลานั้นแววตานุ่มนวลของหลิวจือเสียทำให้นางตัวสั่นนานทีเดียวในตางดงามกรอกมายังกระจกเงาตรงหน้าเงาสะท้อนให้เห็นใบหน้าเย็นชาและงดงามเรียวคิ้วโค้งมนแววตาสุขใสเต็มตื้นไปด้วยความรักทว่าก้นบึ้งในดวงตากลับดูเศร้าหมองสุดท้ายน้ำตาไหลพรากอาบแก้มทั้งสองข้างจือเสียจือเสียฟูวิจึงเรียกชื่อของเขาในใจน้ำตาก็สามารถเปลี่ยนเป็นรสหวานได้นางจะทำให้คนดีอย่างหลิวจือเสียอับอายบุรุษที่นางรักมือกุมหน้าท้องของตนเองไว้ฟูวิจึงก้มหน้าความเศร้าก็เปลี่ยนเป็นนุ่มนวลตอนนี้นางรับของมีค่าที่สุดมาจากเขาแล้วชีวิตที่เหลือนางจะรักบุตรคนนี้ให้มากในเรือนเชิงเซียวหยวนหลี่วิเชิงถูกขังอยู่ในอ้อมกอดของบุรุษไม่อยากจากไปไหนสองคนนอนอยู่บนเตียงเงียบๆไม่ได้ทำอะไรมีเพียงความอบอุ่นที่มอบให้กันและกันเฟิงชิงป๋ายเล่าให้ข้าฟังว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองหลวงตอนข้าไม่อยู่ข้าอยากรู้เจ้าหมายถึงฟู่วี่เจิงเฟิงชิงป๋ายถามหลี่วิเชิงพยักหน้ากลับมาคราวนี้ความสัมพันธ์ระหว่างนางและพี่ใหญ่แนบแน่นมั่นคงกว่าเดิมแต่ข้ารู้สึกว่าฟู่วี่เจิงไม่เหมือนแต่ก่อนหลังได้รับคัดเลือกและได้ล้างแค้นตระกูลฟู่สมใจนางน่าจะผ่อนคลายและปล่อยวางได้แล้วแต่ข้าเห็นนางคล้ายถูกกดดันต่อให้นางซุกซ่อนสีหน้าและปกปิดความรู้สึกทว่าข้าก็ยังรู้สึกได้ไม่ใช่หลี่วิเชิงอ่อนไหวเกินไปแต่ฟู่วี่เจิงไม่เหมือนแต่ก่อนจริงๆเฟิงชิงป๋ายเลิกคิ้วเล็กน้อยเจ้าใส่ใจนางไม่ต่างจากจือเสียนางนอนอยู่ข้างกายจือเสียเขาย่อมรู้ว่าจะจัดการกับนางอย่างไรเจ้าสมควรสนใจข้ามากกว่าเขาไม่ได้พบเชิงหลายเดือนตอนนี้นางอยู่ข้างกายเขาแต่นางกลับสนใจเรื่องของฟู่อี้เจิงแล้วเขาล่ะเขาอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ตอนนี้ข้าให้ท่านกอดแล้วไม่ใช่หรือฝีปากน้อยๆโต้กลับที่หน้าประตูเมืองข้าไม่ใส่ใจท่านพ่อและท่านแม่กระโดดมาอยู่บนรถม้าคันเดียวกับท่านถือว่าอกตัญญูมากตอนนี้หัวนึกถึงสิ่งที่ตนเองทำหลี่วิเชิงต้องประหลาดใจและรู้สึกอับอายท่านพ่อจะยิ่งไม่พอใจเฟิงชิงป๋ายเห็นสตรีตัวน้อยแลบลิ้นใส่เขาเฟิงชิงป๋ายก็เผยยิ้มมีความสุขหน้าประตูเมืองการกระทำของหลี่วิเชิงทำให้เขาพอใจยิ่งยวดแน่นอนว่าความรู้สึกนี้ไม่อาจพูดออกมามีเช่นนั้นต่อให้เขาอยากครองคู่กับเชิงก็อาจยากขึ้นทว่าสตรีตัวน้อยมองเขาแววตารอคอยเขาต้องถอนหายใจเชิงเจ้าอยากให้ข้านินทาเรื่องของคนอื่นอย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องของพวกเรานะ